ประเด็นเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ 400 บาทนะคะ ซึ่งก็จะดีเดย์ 1 ตุลาคม ตามคำประกาศของท่านรัฐมนตรีแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการที่ประกาศเอาไว้วันแรงงาน 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เสียงตอนนี้แตกออกเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งลูกจ้างแน่นอนว่าเฮ้ดีใจที่จะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทจะได้ยกระดับคุณภาพชีวิต บางคนบอก 400 บาทเนี่ยมันไม่พอด้วยซ้ำนะคะ ในขณะที่ฝากฝั่งของผู้ประกอบการมองว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทีเดียวพร้อมกันทั่วประเทศ มันจะกระชากมากเกินไป แล้วทำให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจสำหรับผู้ประกอบการที่สายป่านไม่ยาวพอเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงล้มคลืนลงมา ไม่ขึ้นราคาสินค้าก็ต้องปิดตัวลงหรือว่าลดจำนวนแรงงานนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับตัวแทนของฝากฝั่งของแรงงานด้วยนะคะแล้วก็ฝากฝั่งของรัฐบาลด้วยในช่วงแรกนี้นะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณสาวิตแก้วหวานประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือว่าสสรทนะคะสวัสดีคุณสาวิตค่ะสวัสดีครับเมื่อวานคุณสาวิตเองได้ไปที่กระทรวงแรงงานด้วยใช่ไหมคะไปด้วยครับเจตนาเมื่อวานนี้คืออะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยก็คือไปสนับสนุนนะครับแนวคิดในเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างให้มันเท่ากันทั้งประเทศเพราะว่าข้อเสนอนี้เนี่ยเรื่องการปรับขึ้นค่าจ้างก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องและต้องการมากที่สุดก็คือต้องการให้ค่าจ้างนี่มันเท่ากันทั้งประเทศเรียกร้องมาหลาย10 เป็น 20 ปีแล้วนะเพราะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเรียกร้องในตอนนี้นะเรียกร้องมา20 ปีบางปีก็ได้บ้างแต่บางปีก็ไม่ได้นะครับมีช่วงเวลาหนึ่งก็ประกาศค่าจ้าง300 บาทเท่ากันทั้งประเทศก็เคยทำมาแล้วไม่ใช่เคยทำนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ส่งผลให้กระทบกระเทือนอะไรมากมายนะครับแล้วก็เที่ยวนี้ผมก็คิดว่าโดยรูปการของสังคมทางด้านเศรษฐกิจวันนี้ผมคิดว่ามันก็การเท่ากันขึ้นเท่ากันทั้งประเทศมันก็ได้จังหวะเวลาโอกาสที่มันเหมาะสม400 บาทนี่โอเคไหมคะ400 บาทก็ไม่โอเคหรอกความจริงเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ก็อย่างที่บอกก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์ไปคิดให้มันเยอะแยะซับซ้อนเอาความเป็นจริงสูตรความเป็นจริงก็แล้วกันเอาตัวเราหรือท่านผู้ชมก็ได้สักท่านหนึ่งหรือคุณเหมียวก็ได้สักคนหนึ่งไปดูก็ออกจากบ้านค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าค่าอาหาร3 มื้อเดินทางกลับบ้านสารพัดเนี่ย400มันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อเขาประกาศแบบนี้400แล้วก็ที่มันพ่วงมาก็คือเท่ากันทั้งประเทศอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่เราก็พอจะรับกันได้โอกาสข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่ทำไมจึงอยากให้เป็นค่าแรงเท่ากันทั่วประเทศพอจะแลกเปลี่ยนได้ไหมคะก็ได้คือผมก็พยายามที่จะพูดทุกเวทีเพราะว่าเวลาเราพูดอะไรไปเราไม่ใช่พูดด้วยปลุกเร้าเอามันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราก็มีข้อมูลมีสถิติมีงานวิจัยหลายตัวที่มาสนับสนุนเพราะว่านี้เนี่ยชีวิตของพี่น้องประชาชนคือต่างจังหวัดในอดีตนั่นอาจจะใช่จะย้อนหลังกลับไปสัก40-50 ปีเนี่ยคือต่างจังหวัดอาจจะมีของมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในชนบทได้พออยู่ได้และรอบภาคแรงงานภาคอุตสาหกรรมก็ไม่เติบโตขนาดนี้แต่ว่าในยุคหลังๆเนี่ยสัก10 ปี15 ปีเป็นต้นมาเนี่ยวันนี้นี่คือชีวิตของคนส่วนใหญ่เนี่ยคือมันไปผูกพันกับร้านสะดวกซื้อเป็นส่วนใหญ่แม้จะเป็นต่างจังหวัดไปดูได้เลยประชาชนเนี่ยกลับบ้านไปก็เห็นเนี่ยเย็นเข้าร้านโน้นร้านนี้ซึ่งวันนี้มันกระจายตัวทั่วประเทศเป็นหลายหมื่นล้านเนี่ยแต่ละค่ายก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นภาพชัดเจนก็คือก่อนหน้านี้เราก็ออกแบบสำรวจนะเมื่อปี2560เนี่ยออกแบบสำรวจไป 3,000 กว่าชุดทั่วประเทศทุกภาคเลยนะแล้วก็คือเราให้พี่น้องเราที่อยู่ในต่างจังหวัดไปซื้อสินค้านะครับยี่ห้อเดียวกันขนาดเดียวกัน 3-4 รายการเช่นน้ำปลายาสีฟันปลากระป๋องน้ำตาลทรายพวกนี้ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยแล้วก็ให้ส่งใบเสร็จมาให้เราที่ศูนย์กลางที่สมานฉันท์แรงงานไทยก็ปรากฏเราก็มาดูบินที่เขาคิดออกมาปรากฏมันเท่ากันทั้งประเทศทีนี้การที่เราไปทำให้ค่าจ้างมันต่างกันเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างเช่นอดีตที่ผ่านมาเราคงได้ยินเพลงนะลูกทุ่งเช่นในต่างจังหวัดจะมีคนแก่กับเด็กหรือแมวประมาณนั้นเพราะว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยอพยพจากชนบทเข้าสู่เมืองหมดเพราะว่าในเขตเมืองราคาค่าจ้างมันจะสูงพอจบปุ๊บไม่มีใครอยู่ในพื้นที่แล้วก็มาอยู่ทำงานในเขตเมืองอันนี้มันก็เลยทำให้ชนบทนี่มันก็เงียบเหงานะครับดังนั้นถ้าเราทำให้ค่าจ้างมันเท่ากันประเทศดึงคนเนี่ยกลับไปอยู่ในท้องถิ่นกระจายงานออกไปทั้งหลายแล้วเราดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมความปลอดภัยในการทำงานมันดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสังคมมีความเข้มแข็งครอบครัวก็มีความอบอุ่นแต่สิ่งที่มันต่างกันคือเศรษฐกิจแต่ละพื้นที่สภาพเศรษฐกิจเงินเฟ้อการจ้างงานแต่ละจังหวัดมันไม่เท่ากันนี่สิคะคืออันนี้พอถึงแม้จะต่างกันมันก็ต่างกันไม่มากในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่เรื่องเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจในแต่ละจังหวัดมันก็เศรษฐกิจมันก็เกี่ยวข้องกับการผลิตการจำหน่ายจ่ายแจกองค์ประกอบเรื่องเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจก็เป็นแบบนั้นดังนั้นถ้าเราดู
ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดนี่ซึ่งเราก็ไปบ่อย ค่ะ แล้วเราดูราคาสินค้าแกงถุงเนี่ยยังไม่ต้องเข้าร้านสะดวกซื้อเลยราคาแกงถุงเนี่ยวันก่อนไปแถวปราจีนบุรีก็30-40 บาทนะ50 บาทก็ยังมีเลย ดังนั้นในตัวเศรษฐกิจนี้มันก็เชื่อมโยงก็เชื่อเห็นว่ากรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดเนี่ยราคาสินค้าก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับดังนั้นการไปทำให้ค่าจ้างต่างกันเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นค่ะในมุมคุณสาวิตอาจจะมองว่าผู้ใช้แรงงานทุกคนควรจะต้องมีค่าตอบแทนที่มันเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจ แต่ในมุมของผู้ประกอบการบ้างด้วยความที่วันนี้เองไม่มีผู้ประกอบการมานั่งอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องแฟร์กับฝั่งเขานะคะในมุมของผู้ประกอบการอาจจะมองว่าถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ400 บาทมันกระชากมากเกินไปก็ที่เข้าใจคือผมเข้าใจที่ผ่านมาก็พยายามพูดคุยผมก็พูดคุยทั้งเวทีเสวนาทั้งการออกรายการทีวีวิทยุก็เจอกันบ่อยก็พูดกันคือต่างคนก็ผมเข้าใจว่าผู้ประกอบการก็เข้าใจเขานะเห็นใจเขาเพราะแน่นอนที่สุดค่าจ้างที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนของเขาแน่นอนที่สุดแต่ว่าผมก็เสนอว่าโดยเฉพาะพี่น้อง SME ทั้งหลายเนี่ยที่เป็นแหล่งจ้างงานขนาดใหญ่เนี่ยทำไมเราไม่ไปทำในเรื่องที่มันเดียวกันเรียกร้องต่อรัฐบาลเช่นทำยังไงให้ราคาน้ำมันมันถูกลงทำให้ราคาค่าไฟฟ้ามันถูกลงการขนส่งมันถูกลงโทรศัพท์ถูกลงอินเทอร์เน็ตถูกลงอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการที่จะสนับสนุน SME ไม่ให้เกิดการจ้างงานเนี่ยด้านหนึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลได้เช่นสนับสนุนเรื่องของการคลังเรื่องการเงินให้เข้าถึงแหล่งเงินกู้ราคาถูกสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีแม้กระทั่งเรื่องของภาษีอะไรทั้งหลายก็สามารถทำได้เพราะว่ามันต้องเน้นเรื่องนี้ซึ่งผมก็เข้าใจเขานะแต่ประเด็นก็คือว่าการที่เราปรับขึ้นค่าจ้างแล้วมองว่าเป็นต้นทุนของเขาเนี่ยคือผมเรียนแบบนี้นะครับว่าคือผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยที่เขายืนอยู่ได้แน่นอนที่สุดทำธุรกิจย่อมต้องการกำไรอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันนี้ตำหนิก็ไม่ได้ว่าก็ไม่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือว่าถ้าผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยการที่เรามีต้นทุนหรือรายจ่ายเพิ่มขึ้นเพียงแค่กำไรก็ลดลงเท่านั้นนะความมั่งคั่งก็ลดลงเท่านั้นนะมันก็ไม่ถึงกับล้มละลายหรอกครับนะหรืออาจจะปิดกิจการไปว่าอาจจะไปต่อไม่ได้อย่างที่เขาพูดกันนะแต่ว่าไปดูสถิติที่ผ่านมาก็ไม่ได้มากมายแม้ว่ายังไม่ขึ้นค่าแรงก็ปิดกิจการกันเยอะแยะมากมายเลยราคาสินค้าจากต่างประเทศมาตีนี่ก็เห็นกันอยู่เยอะแยะมากมายดังนั้นผมคิดว่ามันก็อาจจะทำกำไรก็ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเขาก็ไม่ได้ถึงกระดาษล้มละลายนะครับแต่ว่าคนงานเนี่ยเงินขึ้นแต่ละบาทเนี่ยมันเป็นชีวิตของเขานะครอบครัวของเขานะไอ้400 บาทเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจะเลี้ยงครอบครัวได้ในปัจจุบันนะมันก็แค่ลำพังตัวเดียวก็ยังเลี้ยงไม่รอดเลยมันจะไปเลี้ยงครอบครัวคงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ400 บาทที่เราบอกว่ามันเป็นไปได้ที่จะให้คนงานมีคุณภาพชีวิตอยู่ได้เนี่ยเป็นไปได้ยากแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราขึ้นค่าจ้างเราอย่ามองมิติเดียวว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนแต่ว่าต้องมองว่าคนงานเนี่ยก็คือลูกค้าเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเขาได้เงินมาเขาก็ซื้อหมดนะเราไปดูสถิติไปดูในการเก็บภาษีของกรมสรรพากรก็ได้ภาษีที่เก็บได้มากที่สุดก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะปีหนึ่งเป็นล้านๆนะที่เก็บได้อันนี้ก็มาจากการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่นะพวกกลุ่มทุนนักธุรกิจทั้งหลายก็อาจจะมีมิติเรื่องการลดภาษีนำเข้าวัตถุดิบนำเข้าเครื่องจักรหรืออะไรก็แล้วแต่ยกเว้นการสารพัดแต่พวกเราเนี่ยเข้าร้านสะดวกซื้อก็ร้านไหนก็แล้วแต่เนี่ย7%ทุกสินค้าดังนั้นผมคิดว่าการแบบขึ้นค่าจ้างอย่ามองแค่มิติเดียวแต่ต้องมองเรื่องของระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยอย่างในฝากฝั่งผู้ประกอบการหรือว่าหอการค้าเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศทีเดียว400แบบกระชากเนี่ยแม้ว่าภาครัฐอาจจะเข้ามาช่วยโดยการช่วยเรื่องของการลดภาษีอะไรก็แล้วแต่ต้นทุนค่าแรงมันคือต้นทุนเนี่ยค่ะต้นทุนมันเพิ่มขึ้นแล้วตรงนี้แหละต่อให้ลดภาษีจะไปลดภาษีได้ยังไงในเมื่อต้นทุนเพิ่มเจ๊งแล้วไปต่อไม่ได้แล้วคืออย่างนี้คือค่าแรงจริงๆเนี่ยนะถ้าเรามองในเชิงระบบของการผลิตจริงๆเนี่ยคือเวลาเราคิดอย่าคิดแก้ factory cost ก็คืออย่าคิดเฉพาะในสถานประกอบการแต่เราคิดว่า production cost ของมันเนี่ยตั้งแต่วัตถุดิบออกจากต้นทางแล้วก็เข้าสู่โรงงานแล้วเกิดการผลิตการแปรรูปจนส่งไปถึงผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยถ้าเราดูต้นทุนโดย production cost ค่าแรงจริงๆมันไม่ถึง 10% นะมันไม่ 10% แต่มันจะบวกค่าน้ำค่าไฟฟ้าค่าพลังงานค่าขนส่งค่าสูหุ้ยต่างๆสารพัดที่มันแพงขึ้นน่ะทีนี้วิธีการคือต้องไปลดในส่วนนั้นการขนส่งการบริการสาธารณะเนี่ยนี่อ่านสถิติก็บอกชัดเจนว่างานวิจัยหลายชิ้นทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ยค่าแรงจริงๆมันมีแต่ละสินค้ามันมีไม่ถึง 10%แค่นั้นเองดังนั้นวิธีการคือมันต้องไปลดคอสค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นทำอย่างไรล่ะค่าขนส่งให้มันลดลงน้ำมันให้ถูกลงแก๊สให้ถูกลงไฟฟ้าให้ถูกลงอะไรแต่เนี้ยมันก็สามารถที่จะลดคอสค่าใช้จ่ายได้ซึ่งค่าแรงมันไม่ได้มากอย่างที่บอกเนี่ยหรือที่มีคนเสนอว่าแทนที่จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศแต่ใช้วิธีการไปอัพสกิลรีสกิลให้ค่าแรงตามทักษะแรงงานคือมันทำอยู่แล้ววันนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ทำอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า
เรากำหนดค่าจ้างขั้นต่ำคือค่าจ้างไร้ฝีมือให้เป็นค่าจ้างแรกเข้าอันนี้เป็นข้อเสนอนะให้เป็นแรกเข้าแล้วก็ทำโครงสร้างค่าจ้างซะไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันว่าค่าจ้างจะเป็นเท่าไหร่เช่นแต่ว่าที่ผ่านมามันไม่ได้ทำไงค่าจ้างแรกเข้าเพื่อก็ทำโครงสร้างค่าจ้างเช่นเช่นละ400 บาท30 วันถ้าทำเต็มก็ 12,000 บาทให้เป็นฐานแรกที่เข้าไปแล้วทำโครงสร้างว่าปีต่อไปอัตราเงินเฟ้อเท่าไหร่ค่าครองชีพเท่าไหร่ก็ปรับขึ้นไปมีโครงสร้างที่มันชัดเจนนั้นคนก็จะมีอนาคตวางแผนได้ว่าอ้าวฉันค่าจ้างขนาดนี้นะฉันยังโสดอยู่นะฉันควรจะมีแฟนได้แล้วมีแฟนแล้วฉันควรจะแต่งงานได้แล้วแต่งงานแล้วควรจะมีลูกได้แล้วมีลูกแล้วฉันควรจะมีบ้านมีรถมีสิ่งอะไรมันเห็นอนาคตคือให้แรงงานได้วางแผนชีวิตได้ใช่แต่ปัจจุบันมันวางไม่ได้หรืออย่างบางจังหวัดนะคะเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการเขามองว่าอย่างจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ330 บาทถ้าขึ้นกระชากมาเป็น400เนี่ยอ้าวผู้ประกอบการในพื้นที่ตายแล้วฉันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยที่จริงๆวันนี้คนใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งในอพยพไปทำงานในมาเลเซียเพราะอะไรคะเพราะค่าจ้างก็สูงกว่าแต่แม้ว่ามันอาจจะต่างกันไม่ได้มากมายแต่ว่าการอยู่ในมาเลเซียกับอยู่บ้านเราเนี่ยด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆด้วยเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันอบอุ่นแล้วก็อาจจะปลอดภัยกว่าแต่งั้นถ้าเราจะทำให้ค่าจ้างมันขึ้นมา400แล้วดึงคนกลับมาและสร้างมาตรการซึ่งผมว่าถ้าคนอยู่ดีมีสุขเนี่ยในมิติของการดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนะผมคิดว่าถ้าคนอยู่ดีมีสุขแล้วก็มีใช้ชีวิตอย่างนี้ผมคิดว่าความรุนแรงก็ไม่เกิดขึ้นกับคิดว่าถ้าขึ้นค่าแรง400อาจจะทำให้ดึงแรงงานที่ไปทำงานมาเลเซียกลับมาก็ได้ถูกต้องเพิ่มเติมคือค่าแรงมาเลเซียอยู่ที่ประมาณ393 บาทต่อวันซึ่งถ้าเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำก่อนที่จะปรับเป็น400เนี่ยมากกว่าประเทศไทยถูกไหมคะใช่แล้วถ้าเกิดว่าค่าแรงเราขึ้นเป็น400อีกมุมหนึ่งคือแล้วถ้าเกิดว่าต่างชาติจะเข้ามาลงทุนเขาอาจจะหันไปลงทุนในประเทศที่ค่าแรงต่ำกว่าเราก็ได้คือเวลาเราพูดถึงขึ้นค่าจ้างเนี่ยเราก็ต้องดูมิติต่างๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกว่ามันค่าจ้างคือตัวเลขของค่าจ้างเนี่ยขึ้นอยู่กับรูปการทางด้านเศรษฐกิจนะดังนั้นการจ้างถูกค่าจ้างต่ำมาขึ้นอยู่กับสินค้าเกี่ยวกับการดำรงชีพของพี่น้องประชาชนบางทีเราประเทศมาเลเซียเท่าโน้นเมียนมาเท่าโน้นกัมพูชาเท่าโน้นประเทศอื่นเท่าโน้นเท่านี้แต่เราต้องดูบริบทเรื่องสินค้าภายในประเทศเกี่ยวกับดำรงชีพเนี่ยเขาราคาก็เป็นแบบไหนแต่บ้านเราก็เห็นภาพชัดเจนว่ามันคุมราคากันไม่ได้มันคุมสินค้าไม่ได้นี่ขนาดค่าจ้างยังไม่ขึ้นนะค่าแรงมันก็ค่าครองชีพไปแล้วตรงนี้กังวลไหมคะคุณสาวิตก็คือผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะนี่ผมก็กำลังจะไปที่กระทรวงพาณิชย์อยู่เหมือนกันวันไหนคะก็ยังเดี๋ยวจะกำหนดต้องนัดกับพี่น้องก่อนว่าจะไปกันวันไหนจะไปที่กระทรวงพลังงานจะไปที่กระทรวงพาณิชย์เพราะว่าต้องไปบอกเขาว่าการปรับขึ้นค่าจ้างเนี่ยก็อย่าทำให้สินค้ามันราคาสูงขึ้นนะต้องควบคุมด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันก็แพงมากไปแล้วค่าจ้างยังไม่ขึ้นแล้วก็ถ้าทำได้อย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกำลังจะทำจะไม่เรื่องของการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันใหม่ใช่ไหมเพราะที่ผ่านมามันเก็บเงินเข้ากองทุนอะไรสารพัดในลิตรหนึ่งประมาณเกือบ15 บาทเนี่ยต่อ1 ลิตรเนี่ยปรับลดลงมาทำโครงสร้างให้มันดีราคาไฟฟ้าเนี่ยทำไมเราต้องไปซื้อไฟบังคับให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนใช่ไหมถ้าทำเหล่านี้เอารัฐมาทำเองในสินค้าสาธารณูปโภคทั้งหลายทำให้ราคามันถูกลงเนี่ยมันก็ชัดเจนอย่างเช่นผมอยู่รถไฟเนี่ยรถไฟนี่ขาดทุนนะเพราะว่ารัฐบาลบังคับให้ขาดทุนอย่างเช่นผมอยู่ขึ้นรถไฟเนี่ย1 คนเนี่ยต่อ1 กิโลเมตรรถไฟจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ย3.50 บาทต่อ1 กิโลเมตรแต่รัฐได้เก็บเพียง24 สตางค์ต่อ1 กิโลเมตรค่ารถไฟถูกมากแต่เนี้ยผมก็มองว่าคือรัฐไม่ควรเอากำไรจากประชาชนรัฐมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้ประชาชนลดรายจ่ายประชาชนต้องใช้เครื่องมือของรัฐแต่ว่าการที่เราเอากิจการสาธารณูปโภคทั้งหลายไปให้เอกชนทำเนี่ยเราก็รู้ว่าเอกชนก็ต้องการกำไรดังนั้นถ้าเราดึงเหล่านี้กลับมาทำต้นทุนให้มันถูกลงเนี่ยงั้นค่าแรงมันอาจจะไม่จำเป็นต้องถึง400 บาทก็ได้หรืออาจจะแช่อยู่400 บาทสัก 3-4 ปีก็ได้ถ้ามันทำให้ราคาไฟฟ้าราคาพลังงานราคาสินค้ามันถูกลงเนี่ยแต่วันนี้ที่มันต้องทำแบบนี้เนี่ยซึ่ง400มันก็ไม่พออย่างที่บอกมันก็เลยจำเป็นต้องจะทำยังไงคนงานจะทำยังไงเพราะแต่ละบาทที่ขึ้นไปอย่างที่บอกก็คือมันหมายถึงชีวิตของตนเองในครอบครัวอันนี้ก็จำเป็นต้องทำถ้าสินค้าขึ้นขนาดนี้อันก็เกิดประโคมข่าวว่าอย่าขึ้นไปเดี๋ยวจะตกงานเดี๋ยวสินค้าราคาแพงขึ้นแล้วเราอยู่เฉยๆแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงแต่เราก็รู้ว่าโอเคถ้ามีข่าวว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำค่าแรงขึ้นตุลาคมแต่ค่าครองชีพไปแล้วอันนี้เรารู้ข่าวแบบนี้อยู่รู้ตลอดซึ่งเสียงสะท้อนเราคืออยากจะให้ภาครัฐเข้ามาควบคุมราคาสินค้าและบริการด้วย